ีครับวันนี้จะสอนตีคอร์ดเพลงคิดฮอดของบริสแลมนะครับเป็นรีมิกซ์นะครับคอร์ดจะมีอยู่3คอร์ดนะครับมี C minor 7นะครับคอร์ดที่2 G sharp major 7นะครับที่3 G minor นะครับมาดูการจับนะครับC minor 7นะครับเฟสที่3นะครับทาบแล้วก็นิ้วกลางนะครับอยู่ที่เฟสที่4สาย2นะครับแล้วก็นิ้วนางอยู่เฟสที่5สาย4นะครับเสียงเป็นอย่างนี้นะครับ C minor 7นะครับต่อไปคอร์ดที่2นะครับ G sharp major 7นะครับตอนนี้เราทาบเหมือนเดิมนะครับให้เราขยับนิ้วนางนี่ลงมาที่สาย3นะครับอยู่ที่เฟสที่5นะครับแล้วก็เติมนิ้วก้อยเข้าไปเฟสที่6สาย4นะครับเสียงเป็นแบบนี้นะครับต่อไปคอร์ดที่3นะครับ G minor นะครับท่าเหมือนเดิมนะครับเราขยับแค่นิ้วขึ้นมานิ้วนางเฟสที่5สาย5นะครับนิ้วก้อยนะครับเฟสที่5สาย4นะครับคอร์ดจะเป็นเหมือนนี้นะครับต่อไปเป็นรูปแบบการดีดนะครับจับคอร์ดนะครับการดีดก็จะเป็นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง1รอบนะครับลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเร็วขึ้นนะครับลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ฝึกนะครับต่อไปเป็นคอร์ด G sharp major 7นะครับแล้วก็ฝึกทีละคอร์ดนะครับจนครบทุกคอร์ดนะครับต่อไป G minor นะครับกันดูนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับต่อไปเราจะมาเล่นตามจังหวะของเพลงนะครับMm-hmm.